ที่นี่เรียกว่าบ้านข้างวัดใช่ไหมคะที่นี่เรียกว่าบ้านข้างวัดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนศิลปะค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนศิลปะค่ะบรรยากาศอบอุ่นมากเลยบรรยากาศอบอุ่นมากเลยวันนี้มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะวันนี้มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เวิร์กช็อปอะไรคะเวิร์กช็อปอะไรคะเวิร์กช็อปวาดรูปบนกระเป๋าผ้าค่ะเวิร์กช็อปวาดรูปบนกระเป๋าผ้าค่ะน่าสนใจมากเลยลองทำไหมน่าสนใจมากเลยลองทำไหมดีค่ะราคาเท่าไหร่คะดีค่ะราคาเท่าไหร่คะคนละ200 บาทค่ะรวมอุปกรณ์แล้วค่ะคนละ200 บาทค่ะรวมอุปกรณ์แล้วค่ะใช้เวลานานไหมคะใช้เวลานานไหมคะ ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะประมาณ1 ชั่วโมงค่ะงั้นเราลองทำกันเถอะงั้นเราลองทำกันเถอะ ฉันอยากวาดรูปดอกไม้ค่ะฉันอยากวาดรูปดอกไม้ค่ะฉันจะวาดรูปภูเขากับพระอาทิตย์ฉันจะวาดรูปภูเขากับพระอาทิตย์ถ้าต้องการสีเพิ่มบอกได้นะคะถ้าต้องการสีเพิ่มบอกได้นะคะ ขอบคุณค่ะสีสวยมากเลย ขอบคุณค่ะสีสวยมากเลย สนุกมากเลย ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน สนุกมากเลย ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน เสร็จแล้วสามารถนำกลับบ้านได้เลยค่ะ เสร็จแล้วสามารถนำกลับบ้านได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลย เก่งมาก สวยมากเลย เก่งมาก ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมเวิร์กช็อปนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมเวิร์กช็อปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเมนูหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเมนูหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะรับอะไรดีคะได้เลยค่ะรับอะไรดีคะฉันอยากได้กาแฟลาเต้ร้อนค่ะ ฉันอยากได้กาแฟลาเต้ร้อนค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอชาไทยเย็น1 แก้วค่ะ หวานน้อยนะคะ ขอชาไทยเย็น1 แก้วค่ะ หวานน้อยนะคะ รับขนมเพิ่มไหมคะ รับขนมเพิ่มไหมคะ เอาเค้กช็อกโกแลต1 ชิ้นค่ะ เอาเค้กช็อกโกแลต1 ชิ้นค่ะ ฉันเอาเค้กมะพร้าวค่ะ ฉันเอาเค้กมะพร้าวค่ะ ทั้งหมด220 บาทค่ะ ทั้งหมด220 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีนวดแผนไทยไหมคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่มีนวดแผนไทยไหมคะ มีค่ะ รับนวดกี่ชั่วโมงดีคะ
มีค่ะ รับนวดกี่ชั่วโมงดีคะ ฉันขอนวด1 ชั่วโมงค่ะ ฉันขอนวด1 ชั่วโมงค่ะ 1 ชั่วโมงค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ1 ชั่วโมงค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ 1 ชั่วโมง300 บาทค่ะ 1 ชั่วโมง300 บาทค่ะ ได้ค่ะ ฉันรู้สึกปวดไหล่นิดหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ฉันรู้สึกปวดไหล่นิดหน่อยค่ะ ฉันปวดขานิดหน่อยค่ะ ฉันปวดขานิดหน่อยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอจะเน้นบริเวณที่ปวดนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอจะเน้นบริเวณที่ปวดนะคะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมคะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมคะ ใช่ค่ะ เชิญเปลี่ยนชุดด้านในค่ะ ใช่ค่ะ เชิญเปลี่ยนชุดด้านในค่ะ ห้องนวดอยู่ตรงไหนคะ ห้องนวดอยู่ตรงไหนคะ อยู่ชั้น2ค่ะ เดี๋ยวพาไปนะคะ อยู่ชั้น2ค่ะ เดี๋ยวพาไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รู้สึกสบายมากเลยค่ะ รู้สึกสบายมากเลยค่ะ ใช่ ตัวเบาเลย ใช่ ตัวเบาเลย ดีใจที่ชอบนะคะ ดีใจที่ชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ยินดีต้อนรับครับ ใช่ครับ ยินดีต้อนรับครับ มหาวิทยาลัยกว้างมากเลยนะ มหาวิทยาลัยกว้างมากเลยนะ ใช่ครับ ที่นี่มีหลายคณะมากครับ ใช่ครับ ที่นี่มีหลายคณะมากครับ ฉันอยากไปอ่างแก้วค่ะ ไปทางไหนคะ ฉันอยากไปอ่างแก้วค่ะ ไปทางไหนคะ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับ จะเจออ่างแก้ว เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับ จะเจออ่างแก้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปกันเถอะ ฉันอยากเห็นวิวภูเขา ไปกันเถอะ ฉันอยากเห็นวิวภูเขา ว้าว วิวสวยมากเลยค่ะ ว้าว วิวสวยมากเลยค่ะ ลมเย็นมาก บรรยากาศดีจัง ลมเย็นมาก บรรยากาศดีจัง เรานั่งตรงนี้ดีไหม หน้าวิวอ่างแก้วพอดีเลย เรานั่งตรงนี้ดีไหม หน้าวิวอ่างแก้วพอดีเลย ดีเลย ข้างหน้ามีภูเขาด้วย สวยมาก ดีเลย ข้างหน้ามีภูเขาด้วย สวยมาก พรุ่งนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดี พรุ่งนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดี ฉันอยากไปวัดสวยๆ แล้วก็ไปคาเฟ่อีก
ฉันอยากไปวัดสวยๆ แล้วก็ไปคาเฟ่อีก แล้วตอนเย็นไปเดินตลาดกลางคืนไหม แล้วตอนเย็นไปเดินตลาดกลางคืนไหม ดีเลย ฉันอยากซื้อของฝาก ดีเลย ฉันอยากซื้อของฝาก อาทิตย์หน้าเราต้องกลับประเทศจีนแล้วนะ อาทิตย์หน้าเราต้องกลับประเทศจีนแล้วนะ ใช่ เวลาเที่ยวผ่านไปเร็วมากเลย ใช่ เวลาเที่ยวผ่านไปเร็วมากเลย ฉันจะคิดถึงเชียงใหม่มากเลย ฉันจะคิดถึงเชียงใหม่มากเลย ฉันก็เหมือนกัน เมืองนี้เงียบสงบและน่ารัก ฉันก็เหมือนกัน เมืองนี้เงียบสงบและน่ารัก ถ้ามีโอกาสเรามาอีกครั้งนะ ถ้ามีโอกาสเรามาอีกครั้งนะ แน่นอน เราจะกลับมาอีก แน่นอน เราจะกลับมาอีก ตรงนั้นมีลานสนามหญ้ากว้างมากเลย ตรงนั้นมีลานสนามหญ้ากว้างมากเลย เหมือนมีงานดนตรีนะ เหมือนมีงานดนตรีนะ ใช่ มีเวทีดนตรีด้วย ใช่ มีเวทีดนตรีด้วย มีอาหารขายด้วย ไปซื้ออะไรกินไหม มีอาหารขายด้วย ไปซื้ออะไรกินไหม ฉันอยากกินไส้กรอกกับน้ำผลไม้ ฉันอยากกินไส้กรอกกับน้ำผลไม้ ฉันเอาข้าวโพดปิ้งดีกว่า ฉันเอาข้าวโพดปิ้งดีกว่า นั่งฟังเพลงตรงสนามหญ้านี้ดีไหม นั่งฟังเพลงตรงสนามหญ้านี้ดีไหม ดีเลย ดีเลย วันนี้สนุกมากเลย วันนี้สนุกมากเลย ใช่ เป็นวันที่ดีจริงๆ ใช่ เป็นวันที่ดีจริงๆ ตอน1 ทุ่มฉันนัดเพื่อนคนไทยไปกินข้าว ตอน1 ทุ่มฉันนัดเพื่อนคนไทยไปกินข้าว จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ ดีเลย เพื่อนฉันอยากแนะนำอาหารเหนือให้ลอง ดีเลย เพื่อนฉันอยากแนะนำอาหารเหนือให้ลอง ฉันอยากลองกินข้าวซอยมากเลย ฉันอยากลองกินข้าวซอยมากเลย งั้นเราฟังเพลงอีกสักหน่อยแล้วค่อยไปนะ งั้นเราฟังเพลงอีกสักหน่อยแล้วค่อยไปนะ ดีเลย เพลงนี้เพราะมาก ดีเลย เพลงนี้เพราะมาก สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราไปเที่ยวหลายที่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราไปเที่ยวหลายที่เลย พวกคุณไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างครับ พวกคุณไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างครับ พวกเราไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็อ่างแก้วค่ะ พวกเราไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็อ่างแก้วค่ะ แล้วเรายังไปบ้านข้างวัดด้วยค่ะ แล้วเรายังไปบ้านข้างวัดด้วยค่ะ ดีมาก ร้านค้าที่นั่นน่ารักมากใช่ไหมครับ ดีมาก ร้านค้าที่นั่นน่ารักมากใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ฉันชอบมากเลย ใช่ค่ะ ฉันชอบมากเลย นั้นเรามาดูเมนูกันก่อนดีกว่าครับ นั้นเรามาดูเมนูกันก่อนดีกว่าครับ ที่นี่มีอาหารเหนืออะไรอร่อยบ้าง ที่นี่มีอาหารเหนืออะไรอร่อยบ้าง
แนะนำข้าวซอย ไส้อั่ว แล้วก็น้ำพริกหนุ่มครับ แนะนำข้าวซอย ไส้อั่ว แล้วก็น้ำพริกหนุ่มครับ ข้าวซอยคืออะไรคะข้าวซอยคืออะไรคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงกะทิแบบภาคเหนือครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงกะทิแบบภาคเหนือครับ ฟังดูน่าอร่อยมากเลย ฟังดูน่าอร่อยมากเลย นั้นเราสั่งข้าวซอย2 ชามนะคะ นั้นเราสั่งข้าวซอย2 ชามนะคะ แล้วก็ลองไส้อั่วด้วยนะ อร่อยมากครับ แล้วก็ลองไส้อั่วด้วยนะ อร่อยมากครับ ได้ค่ะ ฉันอยากลองอาหารเหนือจริงๆ ได้ค่ะ ฉันอยากลองอาหารเหนือจริงๆ แล้วน้ำพริกหนุ่มเผ็ดไหมคะ แล้วน้ำพริกหนุ่มเผ็ดไหมคะ เผ็ดนิดหน่อย แต่กินกับผักอร่อยมากครับ เผ็ดนิดหน่อย แต่กินกับผักอร่อยมากครับ ฟังดูดีมากเลยค่ะ ฟังดูดีมากเลยค่ะ